ยอมถอดหัวโขนนางเอกมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ยอมรับว่าห่วงเงินมากกว่าชื่อเสียงยุ้ยจีรนันท์กับเหตุผลที่ยอมทิ้งหัวโขนนางเอกเพื่อครอบครัวจากกระแสบทบาทนางเอกของยุ้ยจีรนันท์มโนแจมที่เริ่มลดน้อยลงตามบทละครที่ได้รับวันนี้เธอได้เปิดใจยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าทำใจกับเรื่องนี้มาตลอดและรู้ดีว่าสักวันหนึ่งจะต้องถึงวันนี้ยุ้ยจีรนันท์เผยว่าจากในช่วงที่งานเยอะๆกับช่วงที่งานลดน้อยลงเป็นจุดเปลี่ยนยุ้ยทำทุกอย่างดิ้นรนในการหาเงินเพื่อจะมาดูแลทุกคนในครอบครัวเพราะเธอต้องรับบทบาทเป็นหัวหน้าครอบครัวและดูแลทุกคนยอมรับวงเงินมากกว่าชื่อเสียงหากงานลดลงก็ย่อมส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ที่วันนี้ไม่ยึดติดกับหัวโขนอีกต่อไปแต่ยอมรับความเป็นจริงและให้ความสำคัญกับคำว่าครอบครัวก่อนเป็นอันดับแรก